ในที่สุดวันนี้มันก็มาถึงครับวันที่ผมจะมาทำการพูดถึงโชจิน X เป็นครั้งแรกในช่องนะครับ ถ้าใครได้ดูไลฟ์บ่อยๆนะก็จะเห็นว่าผมเนี่ยทำการบ่นโชจิน X กระจุยเลยนะครับอ่านยังไงให้มันสนุกวะทรมานอย่างนั้นอย่างนี้โออ่านแล้วหลับอ่านแล้วร้องไห้แบบรู้ว่ามันต้องสนุกแน่ๆเลยแต่ไม่รู้จะสนุกตอนไหนทรมานเหลือเกินอะไรอย่างนี้นะครับในที่สุดนะครับผมก็หาทางอ่านโชจิน X จนมันสนุกจนได้ และนี่ก็คือความรู้สึกของผมหลังอ่านโชจิน X ไปได้5เล่มสวัสดีครับผมเป็นจากอันแคนนี่บอยและนี่คือล้อมวงมาฟังนะครับวันนี้ก็มาอยู่คนเดียวนะครับเพราะว่าขอเบรกอารมณ์จากอันนี้ออนในท่าน2ก่อนละกันนะวันไหนผมก็อ่านโชจิน X ไปถึง5เล่มแล้วด้วยกันนะครับอย่างที่บอกไปถ้าเกิดว่าใครดูไลฟ์บ่อยๆเนี่ยก็จะเห็นนะว่าผมพูดถึงโชจิน X บ่อยมากในแง่ไม่ดีนะในแง่ไม่ดี ผมน่าชื่นชอบผลงานของอาจารย์ซุยมากนะครับหรือว่าอาจารย์คนเขียนโตเกียวกูนั่นแหละพอรู้ว่าแกออกโชจิน X ใช่ไหมที่เป็นเรื่องใหม่เนี่ยเราก็สนใจนะครับแล้วในที่สุดเราก็ได้โอกาสในการซื้อมาอ่านจนได้เป็นเซตลดราคา10เล่มนะถ้าใครอยากได้เดี๋ยวผมแปะลิงก์ตะกร้าให้นะครับปัญหาต่อมาก็คือพอเราอ่านไปแล้วไม่ค่อยชอบครับเพราะว่าด้วยวิธีการเขียนแบบอาจารย์ซุยในยุคหลังเนี่ยถ้าเกิดว่าใครเคยอ่านผลงานของอาจารย์แกนะตั้งแต่โตเกียวกูมาโตเกียวกูรีเนี่ยทุกคนจะเข้าใจนะครับว่าลายเส้นแกเนี่ยพัฒนาสวยขึ้นจริงจากโตเกียวกูไปโตเกียวกูรีนะแต่สิ่งที่เพิ่มขึ้นตามไปด้วยเนี่ยก็คือความอ่านยากครับโตเกียวกูเนี่ยอ่านง่ายแต่ลายเส้นจะไม่ค่อยสวยส่วนโตเกียวกูรีภาพสวยมากแต่อ่านยากชิบหายเป็นเพราะว่าอาจารย์เนี่ยแกชอบแบ่งช่องมันงงๆนะครับเดี๋ยวก็แบ่งช่องกระโดดไปมาอะไรเงี้ยมันไม่ค่อยต่อเนื่องนะครับเหมือนกับถ้าเป็นแอนิเมชันเราจะเห็นA B C D ใช่ไหมคนสมมติว่าคนค่อยๆเอื้อมมือมาเปิดประตูลูกบิดบิดลูกบิดปุ๊บดึงประตูแล้วก็เดินผ่านประตูอันนี้ผมสมมติให้ฟังนะแต่อาจารย์ซุยแกจะเป็นประมาณว่าแบบเดินมาหน้าประตูเอื้อมมือไปหยิบลูกบิดแล้วหน้าต่อมาก็คือเดินผ่านประตูไปแล้วอะไรประมาณเนี้ยนะครับคือมันจะมีความไม่สมูทของช่องมังงะอาจจะไม่เยอะอาจจะแบบเล็กๆน้อยๆแต่พอมันเกิดสะสมอ่ะมันทำให้รู้สึกว่ามันเกิดซีนไม่ค่อยต่อเนื่องเกิดขึ้นเว้ยแล้วยิ่งถ้าเกิดว่ามันเกิดขึ้นในซีนต่อสู้เนี่ยจะงงเป็นพิเศษโอ้โหพลังมันอภินิหารเหลือเกินอะนะทั้งในโตเกียวกูรีแล้วก็ในโชจิน X เนี่ยแล้วพลังอลังการขนาดนั้นถ้าเกิดว่าแกวาดช่องเล็กเมื่อไหร่เนี่ยโอ้โหตายห่าเลยดูแทบไม่รู้เรื่องเลยนะครับแต่ผมคิดว่าโชจิน X เนี่ยอ่านง่ายกว่าโตเกียวกูรีเยอะอยู่เหมือนกันนะในโตเกียวกูรีเนี่ยพลังความสามารถของแต่ละคนเนี่ยมันก็จะเป็นคากุเนะซะส่วนใหญ่นะถ้าเป็นพวกอาวุธของพวก CCG อะไรเงี้ยก็จะเป็นพวกคากุเนะแล้วคากุเนะมันก็จะสีดำๆอะไรเงี้ยเวลาอยู่ในช่องมังงะมันมองยากเว้ยจริงๆแต่โชจิน X ดึงดีหน่อยที่พลังแต่ละคนเนี่ยมีความหลากหลายไงฮะมันก็เลยแบบว่าค่อนข้างจะแบบดูสบายตากว่าละกันนะครับแล้วก็ผมไม่เข้าใจเลยว่าโชจิน X เนี่ยแกเขียนมาหลายปีแล้วนะแต่ทำไมถึงไม่ถูกทำเป็นอนิเมะหรือว่าไม่มีใครพูดถึงเรื่องนี้แบบเป็นจริงเป็นจังสักทีในประเทศไทยนะครับถามว่าผมรู้ได้ไงผมก็เซิร์ช Google นี่แหละนะผมก็เซิร์ช YouTube เซิร์ช TikTok เนี่ยปรากฏว่าไม่มีใครทำเรื่องนี้เป็นจริงเป็นจังเลยผมก็เลยไปทำการอ่านมาแล้วเรียบร้อยนะอ่านปุ๊บกูเข้าใจเลยเฮียแม่งอ่านยาก มันอ่านยากเว้ยมันไม่ใช่การ์ตูนที่สนุกภายใน2เล่มอะนะครับมันคือการ์ตูนที่เริ่มสนุกที่เล่ม3เว้ยอันนี้ผมการันตีด้วยตัวผมเองนะแล้วจะพีคมากตอนจบเล่ม5เพราะฉะนั้นคุณต้องทนเบื่อเล่ม1กับ2ให้ได้นะครับมันจะคล้ายๆกับคังคุระบาจิไหมนี่ผมไม่แน่ใจนะเพราะว่าหลายๆคนก็บอกว่าคังคุระบาจิเฮ้ยให้โอกาสมันหน่อยมันจะเริ่มสนุกที่เล่ม3งานประมูลอะไรประมาณเนี้ยซึ่งผมอ่านแค่เล่ม1ไงผมก็อ่านไปง่วงไปใช่ไหมเรายังไม่ได้อ่านต่อนะครับซึ่งแต่โชจิน X เนี่ยผมสู้ผมชอบคอนเซปต์ของเรื่องไงนะครับเดี๋ยวเล่าให้ฟังมันเกี่ยวกับอะไรแล้วกันแต่ตอนนี้ฟังผมบ่นสักนิดนึงไอเดียของมันมันไม่ได้ฉีกจากเรื่องอื่นเยอะตามสไตล์อาจารย์ซุยเลยแกจะเน้นเรื่องจิตใจของมนุษย์แรงขับเคลื่อนในจิตใจแล้วก็ความบิดเบี้ยวของความเป็นคนเว้ยเหมือนกับโตเกียวกูเลยถ้าเล่าเรื่องจิตใจแกจะเล่าได้ลึกมากแต่กับวิชวลภายนอกเอาจริงมันก็ไม่ได้ต่างกับการ์ตูนเรื่องอื่นขนาดนั้นผมว่ามันอยู่ในช่องโชเน็นยังได้เลยนะเรื่องนี้ไม่รู้ว่าเขาเขียนในนิตยสารหนักหัวไหนนะ
นะครับเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังว่ามันเกี่ยวข้องกับอะไรนะแล้วเดี๋ยวพวกคุณลองตัดสินดูแล้วกันว่าแบบอยากอ่านไหมโชจินเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันแปลว่าอะไรนะมันน่าจะแปลว่าแบบมนุษย์กลายพันธุ์อะไรประมาณนี้ปะก็เลยกลายเป็นมนุษย์กลายพันธุ์ X นะครับถ้าแปลแบบตรงๆนะก็คล้ายๆ X-Men ป่ะก็ฟิลประมาณนั้นนะครับซึ่งเอาเข้าจริงแล้วก็ประมาณนั่นแหละเรื่องมันก็ประมาณนั้นเลยนะครับเพราะว่าเรื่องเนี่ยมันจะเกิดขึ้นในประเทศญี่ปุ่นแต่ว่าไม่ใช่ประเทศญี่ปุ่นยุคปัจจุบันของพวกเรามันจะเป็นยุคญี่ปุ่นที่ถูกเรียกว่ายามาโตะชื่อมันจะเหมือนสมัยก่อนนะที่ถูกเรียกว่ายามาโตะอะไรแบบเนี้ยใช่ไหมซึ่งประวัติศาสตร์ในเรื่องเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนกับในโลกเราปัจจุบันคือต้องปูก่อนว่าในเรื่องเนี้ยเขาจะมีผู้มีพลังพิเศษเป็นปกติอยู่แล้วนะครับอารมณ์เหมือน X-Men อารมณ์กับ My Hero นะจะบอกว่าเรื่องนี้มันเหมือนกับ My Hero Dark ก็ได้นะหรือว่า My Hero แบบเวอร์ชั่นเด็กมีปัญหาอะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ก็แน่นอนยังมีอีกหลายคนมากที่ไม่ได้มีพลังพิเศษนะครับผู้มีพลังพิเศษเนี่ยคือคนส่วนน้อยของโลกอยู่ดีนะครับประมาณแบบ 1,000 คนจะเจอผู้มีพลังพิเศษ1คนอะไรประมาณนั้นเรื่องนี้เขาจะมีรออยู่ว่าในทุกๆยุคสมัยเนี่ยมันจะมีสิ่งที่เรียกว่าโชจิน X เกิดขึ้นมานะครับหรือว่ามนุษย์กลายพันธุ์ X เนี่ยแหละเขาจะเป็นผู้มีพลังพิเศษระดับที่เรียกว่าทำลายล้างโลกได้ด้วยตัวคนเดียวเว้ยแล้วเหมือนกับในยุคปัจจุบันเนี่ยมันเคยเกิดโชจิน X มาแล้วประมาณ2คนแรกเนี่ยชื่อว่าควีมนะเป็นประธานาธิบดีของประเทศอะไรก็ไม่รู้ผมจำไม่ได้แล้วใช้ความรุนแรงนู่นนี่นั่นทำลายล้างคู่ต่อสู้ด้วยพลังของเขาคือแบบมันโกงมากและยุคต่อมาเนี่ยก็คือยุคของแม่ชีโซละนะครับแม่ชีโซละก็จะเป็นอีกคนหนึ่งที่แบบเป็นโชจิน X เหมือนกันมีพลังมากมหาศาลนะครับในตอนปัจจุบันเนี่ยนะครับเธอมีพลังในการมองเห็นอนาคตว่าอนาคตเนี่ยโลกจะล่มสลายนะครับหรือพูดที่ถูกก็คือยามาโตะกำลังจะล่มสลายคือญี่ปุ่นจะล่มสลายแล้วนะครับด้วยเหตุผลอะไรบางอย่างถ้าไม่อยากให้ยามาโตะล่มสลายเนี่ยจำเป็นที่จะต้องตามหาผู้มีพลังพิเศษสายครึ่งสัตว์ครึ่งคนให้เจอนี่คือพล็อตที่แม่งกว่าจะเฉลยเนี่ยคือเล่ม4ไปแล้วนะครับแทนที่มึงจะพล็อตเนี้ยมาเฉลยเล่มแรกเอาว่าผมเรียงแบบนี้ให้พวกคุณเนี่ยมันจะน่าตื่นเต้นกว่าแล้วกันในความคิดเห็นของผมก็เลยขอเรียงแบบนี้แล้วกันทีนี้แม่ชีโซลักก็เลยให้คนของเธอเนี่ยไปตามจับทุกคนนะครับที่เป็นผู้มีพลังพิเศษสายสัตว์กลายพันธุ์ต้องบอกว่าตัดกันมาที่พระเอกของเราในเล่มที่1พระเอกเนี่ยชื่อว่าโทคิโอะนะครับเขามีเพื่อนสนิทชื่อว่าอาซึมะนะ2คนนี้เนี่ยเขาจะเบียวเป็นฮีโร่ปราบเหล่าร้ายภายในเมืองกันนะครับแล้วก็ตัวของโทคิโอเนี่ยเขาทำอะไรไม่ได้เลยเขาจะอยู่ในเงาของอาซึมะอยู่เสมอที่บอกว่าเบียวเป็นฮีโร่เนี่ยตัวของโทคิโอเนี่ยก็ไม่ได้ออกไปสู้แค่โทรศัพท์หาอาซึมะให้มาจัดการพวกเหล่าร้ายให้ก็เท่านั้นเองนะครับตัวโทคิโอก็เลยรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นแค่เหมือนแบบอีแรงอ่ะที่รอกินเหยื่อต่อจากสิงโตประมาณนั้นนะครับเขารู้สึกว่าอาซึมะเนี่ยเหมือนกับสิงโตเหมือนกับแสงอันเจิดจรัสเหลือเกินอะไรประมาณนี้ซึ่งหลายๆคนก็รู้สึกเหมือนกันว่าโทคิโอเนี่ยเป็นเหมือนกับกาฝากถ้าเกิดว่าโทคิโอเนี่ยไม่มีอาซึมะอยู่เนี่ยมึงก็ทำเหี้ยอะไรไม่เป็นหรอกที่เขาเข้าเลือกเรียนมปลายที่นี่ก็เพราะตามอาซึมะมาที่เขาเรียนสาขานี้ก็เพราะตามอาซึมะมาทั้งหมดเขาไม่เคยคิดอะไรเองเลยแล้วถ้าเกิดชีวิตเขาไม่มีอาซึมะเขาก็ไม่เคยคิดเหมือนกันว่าชีวิตเขาจะเป็นยังไงนะครับมันเป็นคนอย่างนั้นคนที่แบบอะไรก็ได้ตามเพื่อนนะครับชีวิตกูขออยู่กับเพื่อนก็พอแล้วชีวิตนี้ไม่ต้องการอะไรแล้วไม่มีความฝันไม่มีอะไรนะครับส่วนอาซึมะเนี่ยเป็นคนประเภทที่แบบโอ้โหไฟแรงร้อนแรงเห็นความอายุติธรรมไม่ได้ต้องเข้าไปจัดการมีฝีมือไร้กาจนะครับแต่ภาพลักษณ์จะเป็นเหมือนหนุ่มติ่มนิดนึงใส่แว่นหนาๆหน่อยเอาว่าวันหนึ่งเนี่ยทั้งสองเนี่ยก็ได้ไปพบกับเหตุการณ์เหมือนกับทุกวันแล้วกันที่แบบเหมือนโจรมาปล้นโจรมาหลีหญิงอะไรเงี้ยเขาก็ไปปราบพวกนี้กันนะครับไอ้โจรพวกเนี้ยมันไม่ยอมลามือไปเหมือนกับคนอื่นๆนะครับแล้วก็ได้หลอดทดลองประหลาดมาไว้ในมือแบบงงๆนะครับซึ่งหลอดทดลองประหลาดเหล่านี้ถ้าเกิดว่าใครได้ฉีดยาเข้าไปในตัวเนี่ยนะครับคนคนนั้นจะมีโอกาสที่จะแปลงร่างกลายเป็นมนุษย์กลายพันธุ์ครับแต่เหมือนกับโอกาสเนี่ยไม่ใช่100%นะเท่าที่ผมเข้าใจนะครับทีนี้เนี่ยพอมันได้หลอดยาพวกเนี้ยมันก็จะมาคืนแก๊งพระเอกสู้ไม่ได้เลยพวกเตะของเราแบบเละเทะแพ้กระจุยกระจายสู้ไปสู้มาหนีไปหนีมาเนี่ยนะครับตัวของโทคิโอะแล้วก็อาซึมะเนี่ยก็ได้ไปพบเจอกับหลอดทดลองยาเนี่ยเหมือนกันนะครับแล้วทั้งสองคนก็หยิบขึ้นมานะตั้งใจว่าจะฉีดเข้าร่างตัวเองเพื่อที่ว่าจะช่วยเพื่อนให้จงได้แต่ละคนก็ต่างเตรียมใจมาแล้วว่าจะฉีดยาเพื่อช่วยกันและกันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเป็นซีนเหมือนแบบโรแมนต์นิดนึงแต่ละคนก็ฉีดให้เพื่อนอะไรเงี้ยนะครับเป็นซีนเท่ๆหน่อยอาซึมะก็ฉีดให้โทกิโอะก็ฉีดให้อาซึมะนะครับแต่ปรากฏว่าผลที่ออกมาเนี่ย
มีแค่โทคิโอะหรือว่าพระเอกของเราเท่านั้นทำให้โทคิโอะเนี่ยกลายร่างกลายเป็นมนุษย์ครึ่งอีแรงนะครับนะเพราะว่าพลังเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับสภาพจิตใจของคนคนนั้นด้วยนะว่าเป็นแบบไหนนะครับแล้วโทคิโอะเนี่ยก็เลยกลายเป็นมนุษย์อีแรงขึ้นมาดูยังไงก็ไม่เท่มนุษย์อีแรงไอ้เหี้ยแล้วแล้วด้วยนิสัยของโทคิโอะมันเป็นนิสัยแบบแย่ๆอะไรเงี้ยแบบไม่สู้คนนะครับนอกเว้นแต่มันอยากปกป้องเพื่อนจริงๆมันถึงจะแบบพอสู้ใครเขาได้บ้างอะไรแบบเนี้ยนะครับเปิดมาทางนั้นมันควรจะเป็นซีนเก่งของพระเอกนะแต่พระเอกก็เสือกไม่ได้เก่งขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่เอาแหละมันก็พอถูๆถ่ายรอดเอาจากเหตุการณ์นั้นมาได้แล้วกันนะครับหลังจากวันนั้นเนี่ยโทคิโอะกับอาซึมะเนี่ยก็แทบไม่ได้คุยกันอีกเลยนะครับเหมือนกับอาซึมะแกก็รู้สึกผิดเหรอหรืออะไรก็ไม่แน่ใจนะครับแกก็แบบเหมือนกับไม่อยากคุยกับโทคิโอะอีกแล้วส่วนโทคิโอะนั้นแม่งกลับร่างจากมนุษย์อีแรงกลับร่างเป็นคนไม่เป็นนะครับแม่งติดในร่างมนุษย์อีแรงจะกินข้าวก็ต้องเอาช้อนง้างปากตัวเองแล้วกินเข้าไปอย่างเงี้ยโคตรน่าเกลียดเลยนะครับแล้วพอโทโกะถามว่าอาซึมะฉันกลายเป็นอย่างนี้ไปแล้วทำยังไงดีอะไรเงี้ยอาซึมะที่ตอนนั้นไม่มีพลังตื่นขึ้นมานะเหมือนโทกิโอะเขาก็รู้สึกเหมือนกับโดนโทกิโอะแซงไปหรืออะไรประมาณนี้แหละมั้งเขาก็เลยตวาดโทกิโอะไปว่ากูจะไม่รู้ได้ไงอะไรเฮียมึงคิดเองมั้งสิสัตว์นะครับจ่อยเลยโทกิโอะก็เลยแบบขอโทษนะที่ฉันพึ่งพานายทุกอย่างเลยฉันขอโทษจริงๆแต่ทีนี้เนี่ยพอด้วยความที่ว่าโทกิโอะมันต้องแก้ปัญหาด้วยตัวเองเนี่ยมันก็เลยเรื่องเลยยุ่งยากกว่าเดิมนะฮะเขาเลยต้องไปพัวพันกับองค์กรประหลาดแล้วกันองค์กรซึ่งในภายหลังก็จะถูกเฉลยแล้วว่าไอ้องค์กรประหลาดที่ผมว่าเนี่ยมันก็คือองค์กรของแม่ชีโซละนะครับหรือว่าซิสเตอร์โซละนั่นเองนะที่จะคอยตามหาเฟ้นหาคนที่เป็นมนุษย์กลายพันธุ์ครึ่งสัตว์ใช่ไหมตัวของโทคิโอเนี่ยมันเข้าแก๊ปเพราะว่ามันเป็นมนุษย์ครึ่งอีแรงนะครับมันก็เลยถูกหมายตาจากองค์กรนี้จับตัวทั้งเป็นไปเพื่อที่ไปทดสอบดูว่ามันคือคนในคำทำนายหรือเปล่ามันคือคนที่จะรับพลังส่งต่อจากพระแม่โซละไปสู่ตัวมันเองเพื่อปกป้องยามาโตะได้ไหมนะครับเป็นเรื่องราวแบบนั้นฝั่งพระแม่โซละเนี่ยมันเปิดมาเหมือนตัวร้ายนะครับมันไม่สนใจชีวิตคนธรรมดาหรือว่าชีวิตคนทั่วไปอารมณ์เหมือนกับปกป้องคนส่วนใหญ่ต้องเสียสละคนส่วนน้อยประมาณนี้ปะมันก็เลยเหมือนกับเอาไอ้เข็มฉีดยาเนี่ยฉีดให้คนนู้นคนนี้คนนั้นไปทั่วเลยนะครับเพื่อตามหามนุษย์กลายพันธุ์ครึ่งสัตว์นะที่บอกว่าครึ่งสัตว์เนี่ยแปลว่ามันมีแบบอื่นด้วยใช่ไหมใช่นะครับอารมณ์เหมือนกับผลปีศาจในวันพีซอะมันแล้วแต่ว่าใครฉีดอะไรแล้วจะผลออกมาเป็นแบบไหนนะมันเดาไม่ได้เลยมันแรนดอมมากๆนะครับอย่างโทคิโอที่คิดว่าตัวเองเป็นอีแรงมันก็เลยกลายเป็นอีแรงไปจริงๆแต่มันก็มีบางคนที่แบบมีพลังอย่างอื่นอย่างเช่นแบบพลังในการเปลี่ยนกระดาษให้กลายเป็นสิ่งที่ตัดอะไรเงี้ยหรือว่าพลังมหาศาลเพิ่มขึ้นอะไรอย่างงี้หรือว่าจะเป็นพลังแบบเสกดาบโจมตีอะไรแบบเนี้ยมันก็มีพลังหลากหลายแนวมากๆแล้วยิ่งเรื่องราวดำเนินไปเนี่ยมันก็ยิ่งเข้มข้นนะหลังจากที่พระเอกเอาตัวรอดมาจากองค์กรของพระแม่โซละมาได้เนี่ยนะครับถูกนำตัวไปเป็นเหมือนคอร์สอบรมคนที่กลายร่างกลายเป็นผู้มีพลังพิเศษนะครับคือผู้มีพลังพิเศษเนี่ยมันไม่ใช่แค่ต้องโดนฉีดยาเดียวถึงจะกลายร่างนะบางคนเนี่ยตายนะครับตายแล้วจะคืนชีพกลายเป็นผู้มีพลังพิเศษก็มีเหมือนกันนะครับอันนั้นคือวิธีการธรรมชาติส่วนไอฉีดยาเนี่ยเป็นวิธีเทียมจะเรียกอย่างนี้ก็ได้ไอวิธีเทียมเนี่ยมันก็มาจากพระแม่โซลาทั้งนั้นแหละนะครับเหมือนกับพระแม่มันถ่ายเลือดมาให้หรืออะไรประมาณนี้ผมก็เอาไปฉีดประมาณนั้นนะครับเพราะพระแม่มันเร่งรัดตามหามากตามหาคนที่จะมาปกป้องยามาโตะอย่างมากเล่ม 1ก็จบไปพอขึ้นเล่ม 2มาเนี่ยก็น่าเบื่อเหมือนเดิมพระเอกก็ควบคุมพลังตัวเองไม่ได้นะครับแล้วพระเอกก็เริ่มไปโรงเรียนเฉพาะทางนะครับกับน้องคนนี้น้องชื่อว่าโอตตะเอลี่นะครับน้องคนนี้ก็เป็นผู้ที่โดนตามล่าเหมือนกันนะครับโดยองค์กรของพระแม่แม่ชีโซระนะครับเหมือนกันคือน้องโอตตะเอลี่เนี่ยแกมีพลังเหมือนกับฝุ่นควันแบบไฟแบบเนี้ยนะครับทำให้แกถูกเล็งความสนใจแล้วกันเพราะว่าหนึ่งในลูกน้องของโซระเนี่ยมันมีคนที่ใช้พลังควันไฟแบบเนี้ยเหมือนกับตัวของน้องโอตตะแมรี่เลยเอลี่นะไม่ใช่แมรี่นะเอลี่ไอตัวที่มีควันไฟเนี่ยมันเป็นหนึ่งในลูกน้องของพระแม่โซละเหมือนกันนะครับแล้วเขาก็เลยเหมือนกับต้องการตัวของน้องเอรี่ไปทำอะไรก็ไม่รู้นะอารมณ์เหมือนเป็นทายาทของตัวเองอะไรประมาณนี้แล้วเอรี่ก็เลยมาร่วมมือกับโทคิโอะนะครับทั้งสองคนก็เลยเหมือนกับเป็นเพื่อนกันเป็นเมคเฟรนกัน แล้วทั้งสองคนก็ถูกส่งไปโรงเรียนเกี่ยวกับผู้มีพลังพิเศษเหมือนกันนะครับทั้งสองคนนี้ก็ได้เรียนรู้เรื่องราวต่างๆมากมายเกี่ยวกับกฎระเบียบอะไรเงี้ยนะครับก็ฟีลตรงเนี้ยมันจะคล้ายๆกับMy Heroนิดหนึ่งเว้ยคือจะมีการอบรมกฎระเบียบว่าแบบมึงกลายเป็นไม่ใช่คนธรรมดานะมึงกลายเป็นผู้มีพลังพิเศษไปแล้วนะแต่ผู้มีพลังพิเศษเนี่ยก็มีหลายสายเหมือนกันนะครับอย่างเช่นผู้มีพลังพิเศษที่เขาเนี่ย
ไม่ต้องการที่จะใช้พลังของตัวเองให้เป็นประโยชน์หรือก็คือเขาอยากใช้ชีวิตเหมือนคนปกติเขาก็จะลงคอร์สหนึ่งเป็นคอร์สอารมณ์แบบประมาณว่าแบบอะไรถ้ามีอะไรฉุกเฉินสามารถใช้พลังได้นะแต่ถ้าปกติเนี่ยก็ห้ามใช้พลังเด็ดขาดอาจจะเป็นคอร์สหนึ่งเรียกว่าคอร์ส B แต่ถ้าเป็นคอร์ส A เนี่ยก็จะคือเรียนฝึกฝนมาเพื่อเป็นอารมณ์เหมือนกับตำรวจตำรวจผู้มีพลังพิเศษประมาณนั้นนะครับซึ่งในตอนแรกโทคิโอกับเอลี่เนี่ยก็เรียนแค่คอร์ส B นะครับแต่ด้วยเรื่องราวต่างๆที่มันเจอในเล่ม2นั่นแหละนะครับทำให้ทั้งสองคนนี้เริ่มจากจะเปลี่ยนใจไปคอร์ส A นะครับโดยเฉพาะน้องเอรี่เปลี่ยนใจไปคอร์ส A ก่อนเลยซึ่งโทคิโอยังไม่ค่อยมั่นใจว่าตัวเองเนี่ยจะไปคอร์ส A ได้ไหมหรือว่าไปทำไมไปเพื่ออะไรความฝันตัวเองก็ไม่ได้มีขนาดนั้นอะไรประมาณเนี้ยเรื่องราวมันก็ดำเนินไปเรื่อยๆนะมันก็แบบเอื่อยๆเปื่อยๆแบบอ่านแล้วก็ง่วงแบบง่วงชิบหายเลยอย่างที่ผมบอกอ่านแล้วง่วงมากแต่พอขึ้นเล่ม3เอาละตรงนี้แหละความสนุกเริ่มมาละเพราะอย่างที่บอกไปว่าองค์กรของพระแม่โซลาเนี่ยมันอยากได้ตัวพระเอกมากนะครับมันก็เลยเริ่มเคลื่อนไหวละนะครับมันก็เลยมีการแบบต่อสู้แบบมันมากๆทีนี้เนี่ยมันก็เลยเกิดการแบ่งครึ่งกันใช่ไหมนะระหว่างฝั่งของรัฐบาลนะครับที่เป็นฝั่งของพวกพระเอกอยู่นะครับที่แบบทำอะไรให้มันถูกต้องยุติธรรมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมกับฝั่งของพระแม่โซละนะครับอย่างที่บอกทำเพื่อคนส่วนใหญ่แต่จะละทิ้งคนส่วนน้อยใครตายช่างแม่งแต่กูจะปกป้องดินแดนนี้ให้ได้ก็เลยเกิดการต่อสู้กันชุลมุนชุลเกมันมากและในตอนนี้เองครับที่ตัวของอาซึมะมีบทบาทเพื่อรักพระเอกนั่นเองนะมันมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นกับโทคิโอและการในเล่ม3นะครับแต่ไม่บอกว่าคืออะไรพอเกิดเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นเนี้ยอาซึมะก็เลยจะไปช่วยเหลือโทคิโอนะครับแต่กลับกลายว่าตัวของอาซึมะแม่งโดนฆ่าตายตัวขาดครึ่งเลยเฮียตัวโอ้โหเย้ยโคตรโหดผมอ่านตอนนี้ผมแม่งว้าว what the fuck เฮ้ยนี่มันระดับแบบพันรองเลยด้วยแม่งตัวขาดได้ไงวะเกิดที่อะไรขึ้นวะ what the fuck ตัวละครนี้แม่งยังมีอะไรน่าสนใจเยอะเลยมึงให้มันตายเยอะอาจารย์บ้าหรือเปล่านะครับแล้วอาจารย์ก็ไม่ทำให้ผมผิดหวังจริงๆครับตัวละครนี้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้ในฐานะผู้มีพลังพิเศษเว้ยยัดเข้คือไม่แน่ใจว่ายาที่ฉีดไปพร้อมกันในเล่ม1มันเพิ่งออกฤทธิ์หรือเป็นเพราะตัวของอาซึมะมันเป็นผู้มีพลังพิเศษโดยกำเนิดที่ต้องให้ความตายเป็นการกระตุ้นหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจพออาซึมะฟื้นคืนชีพมาแล้วมันกลายเป็นมนุษย์หัวผ้าคลุมเว้ยเนี่ยมันกลายเป็นเนี่ยมนุษย์หัวผ้าคลุม ไอ้ผ้าเนี่ยมันไม่ได้ผูกเองนะแต่ทุกครั้งที่มันแปลงร่างมันจะมีผ้าจากไหนไม่รู้มาคลุมหัวตัวเองนี้ ดีไซน์มันโคตรประหลาดแล้วก็แบบแก้ผ้าเนี่ยแล้วก็เป็นแบบหัวผ้าคลุมแล้วก็มาต่อยคนนะครับแล้วความสามารถก็คือเหมือนกับเสกเหล็กขึ้นมาได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้คือที่ผมอ่านถึงเล่ม5นะมันยังไม่แน่ใจว่ามันยังไม่ได้นิยามว่าอาซึมะมันคือผู้มีพลังพิเศษอะไรกันแน่แต่ว่าเท่าที่เห็นจะเสกเป็นชุดเกราะหรือเสกเป็นมีดเสกเป็นอะไรเงี้ยมาช่วยสู้ได้นะครับอารมณ์ประมาณนั้นแล้วแม่งก็โอ้โหเป็นลูกบ้าเลยนะอาซึมะตอนมันคืนชีพขึ้นมากลายเป็นลูกบ้าเลยอะไรที่มันเก็บกดไว้ก่อนมันตายมันเหมือนกับระเบิดออกมาหลังจากที่มันฟื้นคืนชีพขึ้นมากูแม่งไม่สามารถควบคุมร่างกายตัวเองได้แล้วนะครับพอผ่านความตายไปแล้วมันก็รู้ซึ้งว่าแบบอะไรที่อยากทำก็ควรรีบทำดีกว่าอะไรประมาณนี้มั้งนะครับสิ่งที่มันอยากทำเนี่ยมันก็คืออยากฟัดกับโทคิโอ1-1นะครับอยากต่อยกัน1-1นะก็เลยเกิดการต่อสู้กันมันมากนะครับเกิดการต่อสู้ระหว่าง2เพื่อนรักโทคิโอมองว่าไอ้เจ้าอาซึมะเนี่ยคือพระอาทิตย์ในใจเขาเป็นไอดอลของเขาแต่กลับกันเลยนะตัวของอาซึมะเนี่ยกลับมองว่าโทคิโอเนี่ยอ่อนให้เขามาโดยตลอดคือโทคิโอเป็นคนที่แบบถ้าเอาจริงมันจะเก่งมากๆนะครับแต่มันเป็นคนที่ไม่เคยมีเหตุผลให้เอาจริงเลยแม้แต่ครั้งเดียวอาซึมะมันก็เลยข้องใจว่าถ้าเกิดว่าเอาจริงกูกับมึงใครเก่งกว่ากันวะนะครับคือมันข้องใจมาตั้งแต่เด็กแล้วอะไรแบบนั้นนะครับด้วยความที่ว่าโทคิโอมันเป็นคนที่แบบเลยลอยชายแล้วก็แบบไม่ต้องการจะทำอะไรเป็นจริงเป็นจังนะครับพรสวรรค์ของมันก็เลยเหมือนกับไม่เคยถูกปลุกขึ้นมาเลยแม้แต่นิดเดียวแต่นั่นแหละครับถึงตอนนี้แหละมันต้องซัดกันแหละกูอยากรู้แล้วว่าใครเก่งกว่าใครนะครับสุดท้ายเนี่ยสปอยเลยแล้วกันนะครับการต่อสู้เนี่ยเป็นโทคิโอเป็นฝ่ายชนะเว้ยเฮียคือมันเหมือนกับมีพลังแฝงเยอะกว่านะครับสามารถแปลงเป็นอีแรงเวอร์ชั่นสมบูรณ์บินขึ้นมาจากน้ำได้อะไรประมาณนี้คือแบบคือก็เป็นอะไรที่มันมากๆนะครับและนี่แหละก็คือจุดเริ่มต้นของความมันที่แทบจะหยุดไม่อยู่แล้วของเรื่องโชจินเอ็กนี้เล่ม1เล่าหน้าเบื่อมากคือเราไม่รู้เลยว่าพระเอกต้องการอะไรพระรองต้องการอะไรไม่มีใครรู้เฮี้ยอะไรเลยนะมันเป็นเรื่องแบบเลยลอยชายมากนะครับยันเล่มที่2ก็เราก็ไม่เข้าใจว่าตัวร้ายต้องการอะไร
พระเอกต้องการอะไรคือพระเอกอะแม่งไม่ต้องการเฮียอะไรเลยส่วนตัวร้ายจะจับพระเอกไปทำไมแม่งก็ไม่บอกนะครับอันเนี้ยมันก็เลยแบบโอ้มันไม่มีใครบอกใครเลยว่าแถมตัวละครแม่งใส่มาแบบเยอะมากนะครับตัวละครแม่งอัดมาแบบ2เล่มเนี้ยตัวละครน่าจะเกิน10ตัว15ตัวได้แล้วแม่งต้องจำชื่อด้วยแบบอ่านแล้วงงอ่านแล้วปวดหัวนะครับเราก็รู้สึกแบบไม่อยากอ่านต่อแล้วไม่หนุกเลยอะไรเงี้ยนะแต่พอเข้าเล่ม3มิติเริ่มมาเริ่มน่าสนใจไออาซึมะที่คิดว่าแบบเป็นตัวกวงๆเก่งๆกับคีปเฮ้ยแม่งมีพลังพิเศษขึ้นมาแล้วแต่ละคนต่างรู้สึกว่าตัวเองต้อยต่ำในสายตาแต่กันเองแล้วนึกออกปะมันก็เลยแบบเชื่อความน่าสนใจมันมาแล้วว่ะแถมยิ่งเล่ม4นะครับเราจะยิ่งเข้าใจจุดประสงค์ของตัวร้ายว่าที่ตัวร้ายทำมาทั้งหมดอ่ะมันไม่ใช่เรื่องเลวร้ายขนาดนั้นเว้ยแต่มันเลวนะมันเลวแหละมันอารมณ์แบบฆ่าล้างตระกูลเพื่อเอาพลังนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่เขาบอกว่าทั้งหมดอ่ะมันก็ทำไปเพื่อที่จะให้เรามีแผ่นดินอยู่อ่ะอารมณ์เหมือนกับถ้าเกิดกูไม่ทำเรื่องเฮี้ยขนาดเนี้ยพวกมึงเสียดินแดนกันไปหมดแล้วเว้ยแล้วเนี่ยศีลธรรมเส้นแบ่งศีลธรรมเริ่มโดนแยกแล้วว่าสรุปแล้วฝั่งไหนดีจริงๆกันแน่ความน่าสนใจเริ่มมาแล้วแบบมาในที่สุดเรื่องก็น่าสนใจสักทีแต่เพิ่งน่าสนใจจริงๆเล่ม3ครึ่งหลังด้วยแล้วจะเอามันจริงๆคือมันเล่ม4นะครับแล้วใครแม็กที่ผมว่าแม่งเจ๋งคือเล่ม5จากการ์ตูนเรื่องนึงเนี่ยโอ้โหเล่มมันไม่ได้บางนะคุณนะครับต้องอ่านให้ได้ประมาณ3เล่มถึงจะเริ่มมัน5เล่มถึงจะเริ่มพีคแต่บอกเลยว่าคุ้มค่าแล้วอ่านมาได้5เล่มเนี่ยคุ้มค่าแล้วเดี๋ยวอ่านยาวๆแน่นอนนะครับเผลอๆจะได้คลิปข้อมูลของโชจินเอ็กด้วยเลยนี้นั่นแหละเดี๋ยวรออ่านไปเรื่อยๆก่อนนี่แหละเราจะได้เห็นความวิบัติของผู้นำหรือว่าโชจินเอ็กตัวก่อนๆนะอย่างควีมที่แบบเหมือนกับยานแบบเครื่องบินลบอะไรไม่รู้อะแต่ว่าเป็นเงาดำๆแล้วก็มีมือหลายๆมือออกมาจากเงาดำๆนั้นคือเป็นโคตรน่าเกรงขามเท่มากนะครับรวมถึงพระแม่โซละแม่งรูปลักษณ์โคตรอัปลักษณ์เลยอะแต่ว่าพอเข้าไปในจิตใจแล้วโอ้โหโคตรสวยอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีความคอนฟ lict อะไรก็ไม่รู้นะครับแต่ข้อเสียของเรื่องนี้ก็ยังไม่ได้หายไปไหนนะไอ้เรื่องที่ว่าอ่านยากไอ้เรื่องที่ว่าช่องมันเหมือนกับไม่คอนติเนียกันอะไรเงี้ยก็ยังเป็นอยู่แต่แค่ถ้าเกิดอ่านจนชินแล้วเนี่ยก็จะพอมองข้ามไปได้นะครับหรืออะไรที่แบบมันพูดมาเหมือนจะมีความหมายแล้วเราฟังไม่เข้าใจเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปทำความเข้าใจเราก็อ่านผ่านแม่งไปเลย ผมใช้วิธีนี้นะมันจะได้รู้สึกว่าเรื่องอ่ะดำเนินไปข้างหน้าจริงๆไม่ใช่ว่าอ่านไม่เข้าใจแล้วอ่านวนอยู่งั้นอ่านวนอย่างนั้นแม่งก็ไม่เข้าใจอยู่ดีนะครับทำให้แบบสุดท้ายหลับเบื่อนะครับอ่านไม่เข้าใจช่างมันเดี๋ยวมันคงเฉลยในอนาคตนะครับเราคิดอย่างนี้ดีกว่าแล้วเราก็ไปเรื่อยๆของเราไปเลยหรือไม่วันไหนที่เราเข้าใจเรื่องรวมๆเนี่ยกลับมาอ่านใหม่น่าจะเข้าใจเรื่องง่ายมากขึ้นคือเรื่องแรกต้องอดทนจริงนะนอกจากเส้นเรื่องของโทคิโอะกับไออาซึมะเนี่ยมันยังมีเส้นเรื่องของน้องเอลี่อีกนะครับที่แม่งไม่มีปีไม่มีขุยเฮียอะไรเลยแล้วกว่าจะมาเจอกันก็มาเจอกันท้ายเล่ม1นะครับแล้วมันก็ไม่ได้คอมโบที่อะไรก็ได้เลยพลัง2เนี้ยนะครับเล่ม1แม่งแย่มากสำหรับผมนะเล่ม2แบบพอทนเล่ม3มันว่ะเล่ม4ยัดแค่เล่ม5 very good ประมาณนั้นนะครับสำหรับโชจินเอ็กในตอนนี้ละกันทำให้ผมเนี่ยพอจะมองเห็นแหละว่าแม่งกว่าจะเข้าใจ5เล่มทุกคนเรื่องอื่นมันเข้าใจตั้งแต่เล่ม1ละเล่ม1เล่ม2ละถูกไหมนาโตะอยากเป็นโฮคาเงะลูฟี่อยากเป็นราชาโจรสลัดเอ็ดเวิร์ดเอริกอยากจะรักษาน้องจะเอาร่างกายตัวเองกลับมาอะไรเงี้ยคือมันเข้าใจตั้งแต่เล่ม1แล้วเนอะว่ามันเป็นคอไอเดียแต่เรื่องหาเนี่ยกว่ากูจะเข้าใจเนี่ยมันอุ่นเครื่องนานมากอ่ะทุกคนที่ผมอ่านถึงเล่ม5นะมันสนุกมากนะครับเพราะว่าพระแม่โซลาเนี่ยมันได้ตัวพระเอกไปแล้วนะครับแล้วมันก็เหมือนกับว่าอยากจะยัดพลังของมันอ่ะให้กับพระเอกนะเพื่อที่ว่าใจพระเอกอ่ะทดสอบตัวพระเอกอ่ะคือคนคนนั้นหรือเปล่าคนนั้นในคำทำนายหรือเปล่านะครับซึ่งมันไม่ได้เฉพาะเจาะจงกับพระเอกคนเดียวใครก็ได้เลยนะใครก็ได้ที่มีพลังเป็นสายสัตว์กายล่างเนี่ยมันจะโดนเอามาทดสอบหมดทุกคนก่อนหน้าพระเอกตายหมดก็คือไม่ได้แปลว่าพระเอกจะเป็นซัมวันนะมันก็แค่อาจจะเป็นตัวละครหนึ่งที่โดนจับมาทดสอบแล้วก็ตายก็ได้นะครับแต่ว่ามันก็มีความรู้สึกที่แบบว่าอาจจะไม่ตายก็ได้พระเอกอาจจะเป็นคนนั้นก็ได้อะไรแบบเนี้ยนะครับซึ่งพระแม่เนี่ยก็หวังในตัวพระเอกไว้สูงมากๆว่าจะเป็นคนนั้นคนที่จะรับสืบทอดพลังต่อจากเธอเพื่อให้ปกป้องดินแดนยามาโตะแห่งนี้อะไรแบบเนี้ยแล้วเหมือนกับว่ามันจะมีคนที่มองเห็นอนาคตต่อไปอีกนะครับก็คือเหมือนกับตัวของน่าจะอาซึมะมั้งอาซึมะหรือว่าโทคิโอะนั่นแหละน่าจะอาซึมะเป็นคนที่มองเห็นอนาคตอันใกล้ว่าแบบเป็นเรื่องจริงที่ยามาโตะหรือว่าดินแดนเนี่ยมันจะโดนทำลายจริงๆแต่มันจะโดนทำลายเพราะฝีมือของพระเอกเว้ยสรุปแล้วอะไรกันแน่จะเกิดขึ้นนะครับมันก็เลยแบบมีความน่าสนใจมากๆแล้วถ้าถามว่าเฮ้ยแล้วไอ้พระแม่โซลาเนี่ย
ถ้ามันมองเห็นอนาคตได้ไกลขนาดนั้นจริงแล้วสิ่งที่มันเห็นเป็นจริงทุกอย่างเนี่ยทำไมรัฐบาลถึงไม่เชื่อใจมันถูกไหมคอยให้คำสนับสนุนให้การสนับสนุนถูกปะมันมีเฉลยอยู่นะครับเขาบอกว่ามันมีอีกคนหนึ่งที่มีพลังพิเศษมองเห็นอนาคตเหมือนกับพระแม่โซลาเลยแต่อนาคตที่เห็นน่ะเสือกเป็นอนาคตคนละแบบแล้วคนเชื่อแบบอื่นมากกว่าเรื่องวะคนเชื่ออีคนมากกว่ามันก็เลยกลายว่าพระแม่โซลาถูกขับไล่กลายเป็นเหมือนกับคนส่วนน้อยกลายเป็นแบบต้องก่อกบฏกันเองอะไรเงี้ยเรื่องมันก็แบบเรื่องมันไม่ได้แบบผลักใครเป็นดำขนาดนั้นอ่ะมันเป็นความเทาๆสู้กันอ่ะเนี่ยผมชอบมากแล้วก็เรายังไม่รู้ว่าใครถูกใครผิดกันแน่มันเลยทำให้เราเนี่ยไม่สามารถเอาใจเข้าไปเล่นกับฝั่งไหนได้เลยแม้แต่ฝั่งเดียวตอนเนี้ยต้องดูสถานการณ์ไปเรื่อยๆนะครับพร้อมๆกับพวกตัวเอกที่แบบกูงงมากนี่มันเฮี้ยอะไรเนี่ยพวกเอกมันคือเด็กซวยๆที่แบบอยู่ตรงกลางแล้วแบบต้องมารับแรงกดดันจากทั้งสองฝั่งอ่ะแล้วเนี่ยผมยังไม่ได้นับเรื่องพลังในเรื่องเลยนะที่แต่ละพลังอ่ะค่อนข้างจะครีเอทนะครับแต่ข้อเสียก็คือครีเอทเกินนะครับครีเอทจนแบบบางอย่างก็หลุดโลกไปเลยหรือว่าแบบบางอย่างก็รู้สึกว่าแบบขอบเขตพลังมึงอยู่ตรงไหนวะอยู่ที่จินตนาการนี่เหรอยิ่งจินตนาการมึงดีพลังมึงก็จะยิ่งเก่งตามอะไรอย่างเงี้ยผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันแต่พลังเจ๋งดีเรื่องนี้นะทำให้เราว้าวได้ตลอดและอีกอย่างหนึ่งนะก็คือมันมีพลังที่สามารถรีเซ็ตตัวเองได้คล้ายๆอาจินเลยถ้าใครเคยอ่านอาจินนะมนุษย์พันธอมตะใช่ไหมอาจินจะไม่สามารถตายได้ใช่ป่ะทุกครั้งที่อาจินตายอาจินจะฟื้นคืนชีพขึ้นมาใหม่แบบ100%ถูกป่ะเรื่องนี้ก็เหมือนกันใครที่เป็นผู้มีพลังพิเศษไปแล้วเนี่ยนะครับถ้าคนคนนั้นพลังยังเหลือเฟือเนี่ยแล้วรู้สึกว่าตัวเองบาดเจ็บเกินไปแล้วไม่สามารถต่อสู้ต่อได้ละให้ฆ่าตัวตายเว้ยแล้วพอมันบึ้มหัวตัวเองทิ้งหรืออะไรตัวเองทิ้งเนี่ยมันจะรีเซ็ตตัวเองใหม่แบบสภาพไม่มีรอยแผลเลยเอาลงมาอาจินเลยแต่มีขีดจำกัดในการใช้ถ้าเกิดว่าใช้พลังเยอะเกินไปแล้วเนี่ยร่างกายก็จะไม่รีเซ็ตก็จะตายจริงนะครับมันก็เพิ่มความเมคเซนให้ว่าทำไมเรื่องเนี้ยตัวละครหลายคนเนี่ยมันถึงอึดกันนักบางคนแบบจะแพ้แล้วแม่งรีเซ็ตตัวเองสู้ต่อได้ไม่ใหม่อะไรแบบเนี้ยยิ่งอ่านยิ่งเข้มข้นแล้วก็มันไม่ได้แพ้ชนะกันที่พลังยักษ์ขนาดนั้นแต่มีนะยิ่งเฉพาะไอ้พระเอกเนี่ยพลังยักษ์กระจุยกระจายเลยช่วงนี้เพราะว่ามันยังควบคุมพลังตัวเองไม่เก่งนะครับแล้วก็ยังไม่รู้ขีดจำกัดของพลังตัวเองแม่งพลังยักษ์กระจุยผมก็ไม่ค่อยชอบตัวนี้เหมือนกันแต่ตัวละครอื่นมันจะมีแบบการใช้แผนการใช้แบบแก้ทางกันและกันอยู่บ้างนะครับก็เลยแบบค่อนข้างไหลไปเรื่อยๆเอนจอยไปเรื่อยๆนะสำหรับเรื่องโชจินเอ็กใครที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วสนใจผมอยากให้คุณลองเปิดใจอ่านว่ะผมว่ามันสนุกนะไม่ได้แกล้งด้วยแต่ที่คุณฟังผมมาคุณน่าจะเข้าใจว่าเนี่ยแม่งแนวผมเลยไอ้แนวที่แบบคนมันเป็นคนเทาๆตัวร้ายแม่งไม่ได้อยากจะร้ายแต่มันร้ายเพื่ออยากจะปกป้องอะไรบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยคือผมไม่ชอบอะไรแบบนี้มากนะครับแล้วฝั่งดีก็อาจจะไม่ใช่ฝั่งดีจริงๆก็ได้นะครับฝั่งดีก็อาจจะมีเบื้องหลังที่แบบบอกใครไม่ได้อยู่อะไรหรือเปล่ามันก็เป็นไม่ได้หมดนะครับหรือจะเป็นพระเอกที่แม่งไม่มีความต้องการอะไรเลยเพราะมันเป็นพระเอกแบบห่วยๆแบบติดลบขนาดนั้นอ่ะยิ่งดำเนินเรื่องมาเรื่อยๆอ่ะมันยิ่งเป็นแต่บวกความเป็นคนความเป็นเพื่อนความเก่งมันค่อยๆเพิ่มขึ้นทีละนิดเป็นตัวเอกแบบที่หาได้ยากในยุคนี้แล้วนะครับผมมองว่าน่าจะช่วยมากๆไม่ได้น่ารำคาญเหมือนกับคาเนกิ ผมมองว่าคาเนกิเป็นบุคลิกที่ค่อนข้างน่ารำคาญนะเพราะว่ามันโดนกระทำมาเยอะจากโลกมันก็เลยรังเกียจโลกแล้วตัวมันเองก็เบียวกลายเป็นตัวบ้าตัวบอแอนตี้โลกไปเลยใช่ไหมแต่ตัวละครโทคิโอเนี่ยเป็นตัวละครที่แค่กูไม่มีจุดหมายแต่ถ้ากูรู้ว่าต่อไปจุดหมายกูคืออะไรอ่ะกูจะเก่งขึ้นเรื่อยๆเว้ยมันเป็นคนอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่ามันค่อนข้างเอาใจช่วยง่ายกว่าคาเนกินะในแง่ของพัฒนาการนะครับแล้วก็ตัวละครภายในเรื่องก็ค่อนข้างน่าสนใจในแง่ของดีไซน์แบ็กกราวด์สตอรี่เข้าใจได้ว่าทำไมถึงไม่ทำอนิเมะสักทีกว่าสนุกกันนานมากถ้าทำอนิเมะนี่แม่งแบบโอ้โหน่าจะปวดหัวน่าดูนะครับโอ้โหก่อนจะสนุกตอนจบอะไรเงี้ยผมเดานะ เอามาไง5 เล่มไปทำได้สักกี่ตอนว่าอนิเมะเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ถ้าเป็นไปได้อยากให้ทำอนิเมะนะผมก็อยากดูนะอยากเห็นว่าพระเอกตอนแปลงร่างเป็นอีแลงเวอร์ชั่นอนิเมะจะเป็นยังไงหรือว่าตอนพระเอกใช้ท่าไม่ตายตอนแปลงร่างที่มันแบบควบคุมตัวเองไม่ได้มันเท่ขนาดไหนหรืออะไรอย่างเงี้ยก็อยากเห็นมากๆนะครับแล้วก็อย่าเพิ่งสปอยเกินเล่ม5แล้วกันอันนี้รบกวนหน่อยเผื่อแฟนๆโชจิเดะเขาเข้ามาอ่านเขาเข้ามาเห็นแล้วแบบอยากคันปากอยากสปอยเกินเล่ม5อะไรเงี้ยอันนี้ขอความร่วมมือนิดนึงนะครับเผื่อใครที่แบบยังไม่อ่านเหมือนผมแล้วเขาฟังตรงถึงตัวเนี้ยเขาเริ่มอยากอ่านแล้วนะครับเขาจะได้ไปหาอ่านไง
เราจะได้มีด้อมโชจิน X ประเทศไทยอะไรอย่างนี้นะครับไม่รู้ปัจจุบันนี้มีหรือเปล่าเดี๋ยวผมก็พูดไปเรื่อยนะแต่แค่ผมรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าผมในคลิปเนี้ยผมเล่าแค่เล่มหนึ่งอะพวกคุณจะไม่ค่อยได้เฮี้ยอะไรเลยเว้ยผมต้องหาจุดที่มันน่าสนใจที่แบบเล่าแล้วพวกคุณอยากอ่านต่อแล้วจุดนั้นอ่ะมันอยู่เล่ม5ผมก็เลยพยายามสปอยถึงเล่ม5แล้วหลังจากเนี้ยเรื่องราวจะเป็นยังไงผมไม่รู้แล้วนะครับผมจะไม่พูดต่อแล้วเดี๋ยวไว้ผมอ่านไปไกลๆแล้วเดี๋ยวมาทำคลิปใหม่แล้วกันว่าแบบเป็นยังไงสนุกขึ้นไหมหรือว่าคุณอาจจะเห็นอีทีเป็นคลิปสกู๊ปไปแล้วก็ได้10 ตัวละครโคตรโหดในเรื่องโชจิน X หรืออะไรเงี้ยอาจจะเป็นอย่างนั้นไปแล้วก็ได้สำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดว่าคุณฟังผมแล้วแบบเฮ้ยอยากอ่านว่ะอย่าลืมนะครับจิ้มได้เลยตรงตะกร้าด้านล่างตรงนี้นะตรง YouTube นี่เลยแล้วเดี๋ยวมันจะพาลิงก์ไปที่ Shopee นะครับก็ไปเลือกซื้อกันได้นะครับคุณได้การ์ตูนไปอ่านผมได้ค่าคอมมิชชั่นก็วินกันไปสำหรับวันนี้ก็คงมีประมาณนี้แหละนะครับถ้าเกิดว่าผมเล่าเรื่องราวผิดไปตรงไหนอะไรยังไงเนี่ยชาวโชจิน X ตัวยงเนี่ยสามารถช่วยผมแก้ความเข้าใจผิดได้นะครับที่ใต้คอมเมนต์ตรงนี้เลยสำหรับวันนี้ผมคงไม่มีอะไรจะพูดแล้วนอกจากว่าขอบคุณครับแล้วเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสำหรับล้อมวงมาฟังนะครับสำหรับวันนี้ผมเป็นจ่าที่บอยขอลาไปก่อนบ๊ายบายครับ